ดีไซน์ฟังวันนี้ครับก็มาอยู่กับแอมแล้วก็โอ๊กนะครับจาก Common Space Architect นะครับบ้านที่เรามาดูวันนี้เนี่ยเป็นบ้านที่มีความญี่ปุ่นชัดเจนมากๆนะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันของออนเซ็นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเริ่มจากให้แอมกับโอ๊กเล่าให้ฟังนิดนึงว่าไปไงมาไงถึงมาดีไซน์บ้านหลังนี้ได้ครับเจ้าของบ้านเนี่ยครับชอบออนเซ็นมากไปแช่เนี่ยก็ต้องเดินทางไปที่ญี่ปุ่นไปที่เมืองต่างๆจนวันหนึ่งแกบอกว่าอยากจะแช่อยู่ข้างๆบ้านได้ไหมขอยกออนเซ็นญี่ปุ่นมาไว้อยู่ใช่ในพื้นที่บ้านตัวเองเลยขีดที่ดินข้างบ้านเนี่ยบอกว่าสร้างเรือนเนี่ยหรือว่าบ้านออนเซ็นเนี่ยอยู่ข้างๆบ้านและความต้องการเจ้าของเนี่ยชัดมากนะครับจะถึงขั้นว่าแกสามารถเขียนลำดับห้องขนาดห้องที่แกต้องการเนี่ยตั้งแต่ day 1ครับแสดงว่าต้องมีความรู้แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นอย่างดีนะใช่เพราะนั้นความต้องการเนี่ยชัดเป็นเชิงรูปธรรมเลยทีนี้โจทย์ที่2ต่อมาเรื่องตัวที่ดินนะครับที่ดินตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านจัดสรรครับหมู่บ้านจัดสรรก็จะเป็นแปลงบ้านแต่ละหลังนะครับที่ดินตรงเนี้ยโจทย์อีกสำคัญอีกข้อนึงคืออย่าสร้างตัวเรือนพักออนเซ็นเนี่ยให้คล่อมของที่ดินก็ในอนาคตอาจจะมีปัญหานะพี่แก๊ปเผื่อจะแบ่งขายของใครเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ก็จะยุ่งยากเพราะนั้นมันก็จะต้องเป็นพื้นที่ว่างในโฉนดที่มีบ้านเดิมอยู่ด้วยนะครับเพราะนั้นมันคือพื้นที่สวนข้างบ้านนะครับครับโดยพื้นที่เนี่ยสำคัญคือเรามีโฉนด2แปลงอยู่ข้างกันแปลงหนึ่งเนี่ยมีสวนขนาดใหญ่พร้อมกับมีที่จอดรถสัก4คันได้นี่คือแปลงที่1เป็นหัวมุมนะครับแปลงที่2คือแปลงที่มีบ้านพักอาศัย2ชั้นพร้อมที่จอดรถฟังดูเหมือนกับว่าจะเอาเรือนออนเซ็นนี่ไปอยู่ตรงไหนนะครับมันคือพื้นที่สวนข้างบ้านนะครับเราใช้เบเนฟิตจากสวนที่มีอยู่รอการปรับปรุงในอนาคตเนี่ยนะครับทำมุมมองของบ้านทั้งมองจากข้างนอกเข้าไปข้างในและข้างในออกมาข้างนอกเนี่ยให้สอดรับกันมีซีเควนซ์ของหน้าบ้านที่เราเตรียมไว้ให้มันเหมาะสมกับความเป็นญี่ปุ่นมีมุมมองด้านข้างที่เป็นขอดเล็กๆแล้วก็มีปลายตาเวลามองเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวถ้าเราได้เข้าบ้านเราจะเห็นว่าสวนใหญ่เนี่ยจะเปิดรอรับเราอยู่นะครับนี่คือภาพรวมก่อนที่เราจะเริ่มออกแบบบ้านหลังนี้ครับครับแล้วไปไงมาไงทำไมเจ้าของเขาถึงเลือกให้แอมกับโอ๊คมาเป็นคนออกแบบให้อันนี้ต้องให้แอมเล่าถึงความเป็นญี่ปุ่นนะครับค่ะก็แอมเนี่ยพอจบจากที่สถาปัตย์จุฬาแล้วเนี่ยนะคะแอมก็ไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นเลยที่มอโทไดที่โตเกียวเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแอมก็เข้าทำงานต่อที่เคนโกคุมะเลยนะคะก็เบ็ดเสร็จเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นก็คือเรียนต่อแล้วก็ทำงานต่อเนี่ยประมาณ6 ปีก็ซึมซับนั่นแหละค่ะความเป็นญี่ปุ่นกลับมาด้วยคือเอาอิเลเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยก็คือได้เรียนรู้มานะคะแล้วก็มาใช้ในงานออกแบบอันนี้ก็ตอนนั้นก็มีการคัดเลือกเนาะคัดเลือกทำอันนี้ใช่แต่ว่าคือต้องบอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขามีความรู้ทางด้านสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นเนี่ยใช้ได้เลยคือถามอะไรเขาก็รู้อ่ะคือเหมือนเขารู้ว่าเขาไปตลอดไปมากกว่าเราเองมั้งไปเที่ยวฉะนั้นเลยเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรแบบไหนฉะนั้นมันต้องมีความรู้ให้สามารถที่จะตอบเขาได้ว่าโอ้ยอันนี้ไม้คือไม้อะไรหรอเราต้องตอบได้ว่าคือไม้ชนิดนี้แบบนี้ประมาณก็คือเหมือนถามตอบแบบทำข้อสอบก่อนเลยแหละในการจะคัดเลือกว่าคุณสามารถเหมาะสมมาทำงานเขาไหมใช่และคิดว่าแนวความคิดที่เรานำมาเสนออะไรที่แบบซื้อใจเขาแล้วสุดท้ายถึงได้มาดีไซน์เพราะว่าท่านเจ้าของบ้านเขาไม่ได้ต้องการบ้านหลังใหญ่แต่เขาอยากได้บ้านที่มันตอบโจทย์แล้วก็เป็นบ้านที่เหมือนกับคล้ายๆบ้านพักผ่อนทีนี้เราก็เลยนึกถึงตัวคาสึระวิลล่าที่เกียวโตค่ะที่เป็น Imperial Villa เราก็เริ่มศึกษาสัดส่วนเริ่มศึกษาการเข้าถึงต่างๆเริ่มศึกษามุมมองภายในของเขาที่มีต่อภายนอกพอพรีเซนต์แล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันตอบโจทย์กันแล้วเราก็เลยได้เข้ามาทำในจุดนี้ค่ะถ้าสมมติว่าพูดอธิบายถึงคาสึระวิลล่าให้ฟังนิดนึงว่าจริงๆมันคือเหมือนเป็นตำหนักของญี่ปุ่นอะไรหรือเปล่าใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเป็นบ้านวิลล่าเก่านะคะแล้วก็เปิดให้เข้าชมอะไรใช่เปิดให้เข้าชมแล้วก็คือเวลาที่ไปเนี่ยมันอิมเพรสมากเพราะว่ามันเป็นบ้านที่ค่อยๆเปิดเข้าไปเรื่อยๆแต่ละห้องเล็กๆเนี่ยแต่มันจะมีมุมมองที่มันแตกต่างกันมากเลยในแต่ละมุมเวลาที่เราแบบเลื่อนหน้าต่างเปิดเนี่ยค่ะมันเหมือนแบบโหมันคอนเนคกับสวนที่มันอลังการงานสร้างมาฉะนั้นเราก็เลยเราเห็นสวนที่มันมี potential ตรงเนี้ยแล้วเป็นสวนที่เจ้าของบ้านเขาผูกพันด้วยอ่ะคือเขารักมากฉะนั้นเราคิดว่ามันคงจะเป็นการดีถ้าเราสามารถทำบ้านที่เขาได้สัมผัสสวนเขาตลอดเวลานะคะแล้วก็มีมุมมองที่เปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลาด้วยไม่ใช่แค่ในแต่ละแบบพื้นที่แบบนี้ค่ะ ทีนี้ถ้าพูดในเชิงสถาปัตยกรรมครับสิ่งที่เราถอดจากคาสึระวิลล่า
มาสู่บ้านออนเซ็นหลังนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอะไรเป็นฟอร์มวัสดุ proportion หรืออะไรส่วนมากจะเป็นส่วนของ proportion ค่ะคือเราไม่อยากจะแบบว่านำตัวคาสลาวิลล่ามาตั้งเลยเนาะแต่เราศึกษาเป็นเรื่องของสัดส่วนมากกว่าว่าสัดส่วนขนาดไหนที่เขาใช้เป็นสัดส่วนที่มันมีความโฮมมี่ด้วยคือมันมีความว่าโอเคมัน humble คือการออกแบบสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นมันค่อนข้างจะมีเชื่อมต่อกับธรรมชาติมากฉะนั้นความ humble เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ให้เรารู้สึกว่าอยู่แล้วเราไม่ได้ตัวใหญ่มากอะแต่เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติประมาณนั้นคือเอา feeling ตรงนั้นนะคะเข้ามาทีนี้ในเรื่องของตัวฟอร์มบ้างคะอย่างจะเห็นว่ามีส่วนหลังคาที่มันซ้อนกันนะด้านบนเป็นจั่วแล้วก็มีชายคาที่ยื่นออกมารวมไปถึงการใช้วัสดุต่างๆเนี่ยครับโทนสีอย่างเงี้ยมีเรื่องของ exterior design มีดีไซน์กันยังไงบ้างครับตัว exterior design เนี่ยก็จริงๆรูปแบบเนี่ยเราก็ใช้ประยุกต์มากกว่าคือเป็นมีคอนเซ็ปต์เป็นเหมือนบ้านญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะแต่ว่าเราก็มาประยุกต์ใช้ในแบบของเราเนาะคือมีจั่วแล้วก็มีชายคาที่อยู่โดยรอบคือจั่วเนี่ยมันก็เป็นข้อดีของมันเนี่ยคือมันซ่อนงานระบบข้างบนทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแอร์งานน้ำงานอะไรเงี้ยทั้งหมดอยู่ข้างบนหมดเลยนะคะตรงนี้ฉะนั้นเราจะไม่เห็นงานระบบที่อยู่ภายนอกอย่างที่บอกไปว่าอยากจะให้ทุกด้านเป็นด้านหน้านะคะแล้วก็ตรงตัวหลังคาตรงเนี้ยที่หลังคาชั้นที่2ลงมาเนี่ยค่ะตรงมาก็จะเป็นส่วนของตัวบ้านนะคะแล้วก็ส่วนข้างล่างเนี่ยเราจะกรุด้วยไม้ฮิโนกิทั้งหมดเลยซึ่งไม้ฮิโนกิอันนี้เป็นไม้ฮิโนกินำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะคะซึ่งเสน่ห์ของมันเนี่ยมันเป็นไม้ที่มีการเวเทอริงไปตามกาลเวลาอย่างที่เราตอนแรกเลยที่ไม้เขามาเนี่ยเป็นสีขาวอมชมพูเลยค่ะแบบขาวแบบคือสีชมพูเลยพอหลังจากติดเป็นสักพักนึงเริ่มเหลืองแล้วพอเริ่มเหลืองปั๊บเริ่มสีเข้มขึ้นแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าพี่แก๊ปดูเนี่ยตรงที่โดนแดดเนี่ยจะเริ่มเป็นสีเทาฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าไล่สีขึ้นไปจากเทาขึ้นไปถึงแบบว่าเหลืองเข้มประมาณนั้นค่ะซึ่งเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของบ้านที่มันเป็นบ้านไม้นะคะมันจะแบบว่าค่อยๆเปลี่ยนไปแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เจ้าของต้องทำความเข้าใจแล้วก็รับได้เพราะว่ามันไม่ใช่จะเป็นบ้านที่แบบว่าอยู่เหมือนเดิมไปตลอดแต่มันจะเป็นบ้านที่มันมีเสน่ห์ในการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็มีความเติบโตขึ้นเหมือนกับเจ้าของบ้านแบบนี้ค่ะใช่ค่ะอย่างการใช้ไม้มันก็จะมีคำว่า weathering หรือคำว่า aging อะไรแบบนี้นะก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาหรือสภาพภูมิอากาศใช่ค่ะซึ่งอันนี้ต้องยอมรับให้ได้ก่อนใช่ไม่ใช่แบบโอ๊ยทำไมไม้มันซิดแล้วอะไรเงี้ยเพราะนี้คือเราไม่ได้มีการทาเคลือบเลยใดๆไม่ทาเคลือบเลยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงคือคุณสมบัติของไม้ฮิโนกิว่าทำไมแอมกับโอ๊คถึงเลือกใช้คุณสมบัติเด่นของฮิโนกิคือกลิ่นครับกลิ่นเนี่ยเข้าไปเนี่ยเราจะสัมผัสความเป็นญี่ปุ่นไม่ใช่แค่จากสัดส่วนหรือจากสไตล์เนี่ยแต่เราสัมผัสได้ถึงกลิ่นเข้าไปในสเปซเนี่ยนะครับไม่ได้แต่งกลิ่นนะครับเป็นกลิ่นที่เกิดจากวัสดุไม้ใช่ครับแล้วอย่างไม้ฮิโนกิเองก็คือเห็นว่ามันทนพวกเรื่องของแมลงด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะด้วยความที่ไม้เขาเป็นไม้มีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็มีกลิ่นที่แบบแมลงอาจจะไม่ชอบเนาะฉะนั้นเขาก็จะมีความทนต่อพวกแบบปลวกพวกอะไรอย่างนี้มากกว่าฉะนั้นมันสามารถเกาะขึ้นมาเป็นทั้งหลังได้เลยใช่ค่ะแล้วก็ด้วยความที่ไม้มันเป็นไม้ที่มีน้ำหนักเบามันแห้งอะค่ะมากมันก็ทนในเรื่องของความชื้นอะไรได้ดีค่ะครับอีกอย่างนึงที่อยากถามคือในส่วนของหลังคาแล้วก็ตัวกระเบื้องที่เลือกใช้ฮะก็มันจะมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นเหมือนกันนะแต่เท่าที่พี่คุยมาก็คือไม่ได้เป็นแบบออริจินอลแบบนำเข้ามาใช่ไหมฮะใช่ค่ะเรื่องของบัดเจ็ตเลยคือมันแพงมากจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นเอากระเบื้องญี่ปุ่นเข้ามาค่ะเพราะว่ามันต้องมาทางเรือเนาะแล้วน้ำหนักมันเยอะมากฉะนั้นเราก็เลยลองหาของไทยนี่แหละค่ะว่าอะไรที่มันตอบโจทย์กับตรงนี้นะคะเราก็ได้กระเบื้องดินเผาเนี่ยแหละค่ะที่เอามาเราก็ดูว่าลักษณะที่มันใกล้เคียงนะคะได้กลิ่นอายเดียวกันมาใช้มากกว่านี่ค่ะซึ่งอย่างวิธีการที่เรามุงเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นแบบแผ่นรอนโค้งก่อนแล้วก็จะมีใช่แล้วก็มีตัวคว่ำคือเหมือนเป็นกระเบื้องคว่ำหงายแหละค่ะแบบนี้ใช่เพราะว่าจริงๆกระเบื้องญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความโค้งเหมือนกันแต่เขาจะเป็นแผ่นเดียวเลยแต่เราก็คือ simplify มาให้มันเหมาะสมกับบริบทของเราเพราะว่าเรามีแบบนี้เราก็เลยใช้แบบนี้แต่ว่ามันยังได้กลิ่นอายเดียวกันอยู่ค่ะอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามเลยคือพี่จะเห็นมีช่องแสงเป็นแบบทรงผืนผ้ายาวๆนะแนวนอนอยู่ด้านบนเนี่ยฮะตรงนั้นคือไม่ได้เป็นภาษาที่เราถอดมาจากคาสึระวิลล่าหรือเปล่าหรือว่าจริงๆอันนี้เราดีไซน์ขึ้นมาเองจริงๆก็เป็นภาษาที่เป็นตัวบ้านญี่ปุ่นแหละค่ะที่มันจะเป็นช่องเปิดอยู่ข้างบนเป็นช่องระบายอากาศด้วยนะคะแล้วก็เป็นหน้าต่างที่แบบเป็นสตริปอยู่ข้างบนวิ่งรอบแบบนี้ซึ่งประโยชน์ของมันก็ดีตรงที่มันจะได้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาโดยที่มันไม่ใช่เป็น direct light คืออาจจะไม่ได้แสบตาแล้วที่เรานั่งอยู่ข้างล่างแต่เราจะให้แสงข้างบนเนี่ยมันเรืองตลอดเวลาฉะนั้นมันก็ประหยัดในการใช้พลังงานไปด้วยค่ะเราก็ได้ฟังแบ็กกราวด์แล้วก็ได้เห็น exterior design แล้วนะครับเดี๋ยวจะให้แอมกับโอ๊คเนี่ยพาไปเข้าจากทางหน้าบ้านจริงๆอย่างเมื่อกี้ที่บอกคือด้วยดีไซน์มันสามารถเป็นหน้าบ้านได้ทุกจุดแหละแต่จริงๆมันก็มีหน้าบ้านที่เป็นแบบ
official ใช่ เป็นการเข้าอย่างเป็นทางการอยู่ ใช่ใช่ ซึ่งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ครับ เดี๋ยวให้พาไปครับ ได้ค่ะ ครับ ตอนนี้เราก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านออนเซ็นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นทางเข้าหลัก ใช่ครับ ครับก็จะเห็นว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงที่จอด ใช่ อีก ครั ฝั่ บ งหนึ่งใช่ไหมฮะ ใช่ครับก็อย่างที่แจ้งพี่แก๊ปแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่ดิน2โฉนด อ่า โฉนดเนี้ยคือเราออกแบบไว้เป็นทางเข้าบ้านหลัก คือตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นมุมที่ค่อนข้างจะปิดทึบนะครับ ถ้าเทียบกับที่เราเห็นมาสองฝั่งแล้ว ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าในความปิดทึบเนี่ยไม้ที่เมื่อกี้เราคุยกันคือเป็นไม้ฮินุกิ ครับ แต่ว่าดีเทลมันคือมันมีวิธีการซ้อนของมันอยู่อะ ครับ อันนี้ให้เล่านิดนึงว่าทำไมมันถึงนำมาสู่การดีไซน์แบบนี้ได้ ครับ เริ่มจากเล่าแบบบ้านไทยก่อนผนังแบบตีนอนซ้อนเกล็ดอ่ะพี่แก๊ปก็จะเป็นไม้บางๆข้างหลังเนี่ยจะเป็นคร่าวไม้เอาไม้เนี่ยไปตอกตะปูยึดกัน ครับ กับตัวคร่าวแต่เนี้ยก็เห็นว่าตัวฮิโนกิเนี่ยเราใช้แบบไม่ได้ใช้แผ่นบางแล้วคราวนี้เราใช้ที่ทนแดดทนฝนนะครับเราใช้ไม้เป็นท่อนไม้ท่อนหนาเลยนะครับท่อนเดียวเนี่ยตั้งแต่ข้างล่างจนถึงข้างบนนะครับแล้วก็จะเห็นเลยว่าถ้าตีนอนเนี่ยมันมีคร่าวนะอันนี้เราตีตั้งเนี่ยอยู่ได้ยังไงเนี่ย เป็นการตีตั้งแล้วก็เหมือนเฉียงๆซ้อนๆกัน ใช่ข้างหลังเนี่ยยึดด้วยตัวเหล็กที่เราพับออกแบบให้ได้องศารับกับมุมทางเข้าบ้านเนี่ยครับเวลาเดินเข้าเดินออกเนี่ยมุมมองจะให้ความรู้สึกที่ต่างกันองศาของไม้ที่เฉียงรับลักษณะเนี่ยครับยึดด้วยเหล็กพับ3ชิ้นด้านบนด้านกลางแล้วก็ด้านล่างความหนาของไม้เนี่ยที่แผ่นยาวมี slenderness สูงเนี่ยมันก็จะไม่แอนไม่บิดเวลายึดด้วยจุดยึดที่น้อยถ้าเป็นผนังไม้เราต้องยึดแบบ40เซนไม่เกินนั้นอะไรเงี้ยเพื่อกันพินไม้เข้าบิดทีเนี้ยได้ตรงเลย2ก็คือว่าพี่แก๊ปจะไม่เห็นตัวตะปูที่ผนังเลยเรายึดตัวยึดเหล็กที่พับไว้เนี่ยกับไม้ที่ด้านหลังก่อนจะนำขึ้นไปติดคอนเซปต์คล้ายๆ Pcast พี่แก๊ปติดทีละชิ้นใช่คือหมายถึงว่าจากแผ่นไม้เนี่ยเราทำไอตัวเหล็กตัวพับติดไว้ก่อน3จุดใช่ครับเสร็จแล้วก็ค่อยยกขึ้นไปติดใช่ครับยึดกับตัวผนังด้านหลังเนี่ยนะครับฉะนั้นมันห้ามผิดเลยเพราะว่ามันติดซ้อนกันไปถ้าเกิดผิดสักอันนึงคือมันต้องรื้อใหม่หมดเลยประมาณนั้นค่ะดังนั้นจริงๆแล้วมันเป็นฝีมือช่างมากเลยค่ะว่าแบบว่าโอเคเขาช่วยแบบว่าadjustทีละนิดตรงเนี้ยเราต้องมากำกับเลยตอนที่ทำใช่ค่ะเราก็ยกตัวไม้หนีจากความชื้นเข้าหน่อยด้วยตัวอาคารที่เป็นคอนกรีตที่ด้านล่างซึ่งก็คือแบ็กกิ้งของไม้นี้ด้วยนะครับคือไม้กับตัวคอนกรีตก็จะเว้นกันมีแอร์แกปคราวนี้เวลาแดดที่ทิศตะวันตกสาดเข้ามาเนี่ยก็จะช่วยกันความร้อนเป็นเหมือนฉนวนความร้อนนะครับให้กับตัวบ้านด้วยครับแต่ก็อย่างที่เรียนครับไม้เจอแดดเจอฝนก็เป็นธรรมชาติของไม้ครับอันนี้เขาก็จะเรียกว่าเวทเทอร์ลิงเวลาจุดที่โดนน้ำโดนแดดเนี่ยก็เหมือนผิวคนเลยครับผิวไม้เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมก็เป็นความงามตามธรรมชาติครับคือข้างล่างก็จะเริ่มขาวๆเทาๆหน่อยแล้วนะใช่แล้วก็ไล่เกิดเดียงไปข้างบนนี่ยังเหลืองๆเข้มอยู่ใช่ครับถ้าพูดถึงรูปด้านทั้งหมดของด้านเนี้ยครับพี่แก๊ปอย่างที่แอมเรียนแจ้งช่วงต้นว่างานระบบเราอยู่ชั้น2หมดโดยเฉพาะเป็นระบบปรับอากาศด้วยคันนี้เครื่องปรับอากาศมักจะมีความร้อนออกมาถ้าดูผ่านๆเนี่ยมีช่องระบายความร้อนของระบบปรับอากาศอยู่ด้วยนะครับอยู่ที่มุมด้านนี้ครับเพื่อให้มันดูไม่เป็นแบบว่าคอมเมอร์เชียลจนเกินไปคือเราอยากจะใช้ดีเทลตัวอิเลเมนต์ไม้ของเราเนี่ยค่ะมาทำเป็นตะแกรงเองฉะนั้นมันจะเหมือนแบบระบายอากาศแบบโบราณประมาณนั้นที่เป็นแบบช่องฉลุไม้แบบนั้นแต่มันจะเนียนไปกับฟาซาดโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวให้แอมกับโอ๊คพาไปดูด้านในกันครับได้ค่ะแอมกับโอ๊คก็พาเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับโอ้สิ่งแรกที่รู้สึกว่ามันถูกดีไซน์มาให้เราเห็นเลยก็คือวิวสวนที่อยู่ด้านหลังนะแล้วมันก็มีความแบบสะกดอะไรบางอย่างคือโอเคพันไม้อาจจะไม่ได้เป็นพันไม้แบบญี่ปุ่นหรือเป็นสวนหินแบบเซนอะไรแบบนั้นแต่ว่ามันก็ยังกระทำอะไรบางอย่างกับเรานะซึ่งนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจวางไว้อยู่แล้วใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆสวนนี้เป็นสวนสำคัญมากของเจ้าของบ้านเลยคือว่าต้นไม้ทุกต้นเนี่ยเจ้าของบ้านเป็นคนปลูกเองแล้วเราทำยังไงให้มันเหมือนกับเป็นกรอบภาพที่ภาพของเขาเป็นภาพที่เขาเขียนเองนี่ค่ะซึ่งอย่างที่เราคุยกันด้านหน้าว่ามันมีความเป็นพาโนรามิกเรื่องของขนาดช่องแสงต่างๆมันก็ทำงานในแบบของมันนะจะเห็นว่ามันมีความแบบแผ่ออกในแนวยาวโอเคครับเดี๋ยว
ชวนนั่งคุยกันก่อนฮะ ได้ค่ะ มีวิธีการนั่งแบบญี่ปุ่นแท้ๆนะครับต้องให้สาธิต เราก็ลองนั่งก็ลองนั่งกันดูสักพักว่าเราจะนั่งกันได้นานเท่าไหร่ อ๋อแล้วมือต้องอย่างนี้ด้วย ค่ะ เราคงนั่งกันได้แค่ประมาณไม่ถึงคำถามนึงเราก็ต้องงั้นเรานั่ง สบายๆเลยก็ได้ค่ะ โอเค ตามอั งั้น ธยา พี่ ศัยนะครับ นั่งสบายๆนะฮะให้ยามกับโอ๊กเริ่มจากการพูดถึงพื้นที่ส่วนแรกก่อนเมื่อกี้ที่เราเข้ามาฮะก็จะเป็นพื้นที่เหมือนเป็นโฟเย่นะ ค่ะ แต่ญี่ปุ่นเขาจะมีคำของเขา ใช่ค่ะ คือพื้นที่ส่วนแรกที่เราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยค่ะ เราก็จะเจอเข้ากับเกงคัง เกงคังเนี่ยก็คือเป็นส่วนเหมือนส่วนแรกของบ้านญี่ปุ่นเลยแล้วที่เราเดินผ่านเข้ามาเนี่ยมันเหมือนส่วนที่เราจะทิ้งรองเท้า หรือว่าความสกปรกพวกแบบฝุ่นอะไรเนี่ยไว้อยู่ที่พื้นที่ตรงนั้นแหละ เราก็จะถอดรองเท้าไว้ตรงนั้น ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นตู้ใบใหญ่2ฝั่งนะคะซึ่งปกติเขาก็จะเก็บของกันบ้างแหละของที่จะเอาไว้ใช้ข้างนอกเช่นร่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หรือว่าจะเป็นรองเท้าต่างๆที่ใช้มีรองเท้าที่เปลี่ยนมาอยู่ในบ้านรองเท้าที่จะใส่ออกไปนอกบ้านแล้วก็ความพิเศษของเกงคันเนี่ยเขาจะมีระดับสูงนิดนึงคือมันจะไม่ใช่แค่สเต็ปเดียวเวลาที่เราจะก้าวขึ้นแต่แบบประมาณ40 เซนบางที่สูงกว่านั้นอีกแล้วเราก็จะวางตัวหินธรรมชาติเนี่ยค่ะไว้ตรงกลาง1ตรงเวลาที่เราเปิดประตูหลักเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะเราเห็นธรรมชาติเนี่ยอยู่สูงกว่าไม่ใช่แค่ระดับ919แต่92ถึง39เลยฉะนั้นมันจะได้ฟีลลิ่งเหมือนกับว่ามีธรรมชาติเนี่ยเป็นกรอบภาพอยู่ข้างบนแบบนั้นใช่แล้วจากนั้นเราก็ค่อยสเต็ปเข้ามาคือเราเหยียบตัวแผ่นหินธรรมชาติตรงนี้เป็นหินทั้งก้อนเลยเนี่ยค่ะเราจะรู้สึกได้ถึงเฮ้ยธรรมชาติยังติดตามเรามาจากข้างนอกอยู่นะคือไม่ได้มีการแบบว่าตัดขาดจากธรรมชาติเลยแต่มันเป็นการเบลนด์ระหว่างภายนอกกับภายในจนเข้ามาในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ค่ะเกงคังก็ช่วยทำให้หน้าบ้านเราสะอาดตาเก็บทุกอย่างเป็นสัดเป็นส่วนโดยเฉพาะงานระบบของบ้านทั้งหมดพี่แก๊ปก็จะอยู่ในตู้ฝั่งหนึ่งด้วยนะใช่ครับอันนั้นส่วนนี้เป็นส่วนที่เจ้าของเองก็ไปโอเปเรตเปิดปิดเนาะพี่แก๊ปแต่พอเวลาเขาเสียครับปกติถ้าเราเอามาไว้ปกติชั้น2อย่างเงี้ยมาอยู่ใต้บันไดเข้ามาในส่วนที่เป็นส่วนตัวช่างก็เดินเข้ามาอันนั้นเราแยกตรงเนี้ยให้เขาเซอร์วิสได้ง่ายดูแลรักษาได้ง่ายเป็นสัดเป็นส่วนครับทีนี้พอก่อนที่จะขึ้นมาจริงๆมันจะมีประตูที่ปิดก่อนใช่ชั้นหนึ่ง ใช่แล้วก็พอเปิดออกปุ๊บจะมาเจอพื้นที่ส่วนแรกตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดเป็น technical term หรือเป็นทางการมันจะเรียกว่าเป็น Japanese room อะค่ะ Japanese room ใช่ไหมครับซึ่งก็คือปูด้วยเสื่อทาทามินั่นเองจริงๆฟังก์ชันของ Japanese room มันคืออะไรอ่ะจริงๆมันค่อนข้างที่จะหลากหลายมากคือ Japanese room เนี่ยมันเป็นทั้งที่รับแขกก็ได้มานั่งคุยกันก็ได้นั่งกินอะไรเล็กน้อยๆก็ได้นั่งชื่นชมงานศิลปะหรือกระทั่งว่าเราเอาตัวฟูตงเนี่ยมาปูนอนให้กลายเป็นห้องนอนก็ได้ฟูตงก็คือฟูแบบญี่ปุ่นใช่เป็นฟูแบบญี่ปุ่นค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าดูตรงพื้นที่ Japanese room ของบ้านหลังเนี้ยจะปูด้วยเสื่อทั้งหมดเลยซึ่งเสื่อเนี้ยเป็นเสื่อทาทามิจริงๆนะคะซึ่งอันนี้จริงๆเราทำในไทยนี่แหละค่ะแต่ว่าเราใช้ตัวเสื่อเนี่ยเป็นเสื่อย่าจากญี่ปุ่นใช่ค่ะก็คือแบรนด์เป็นแบรนด์ของคนไทยใช่แต่นำเข้าวัตถุดิบจากญี่ปุ่นใช่แล้วก็มาทำซึ่งจริงๆแล้วขนาดมาตรฐานของทาทามิเนี่ยแบรนด์นี้ก็คือทำตามคือจริงๆต้องบอกว่าจริงญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานของเสื่อทาทามิเนี่ยไม่เหมือนกันเลยในแต่ละภูมิภาคมันจะต่างกันนิดหน่อยๆเช่นแบบ88เซนคูณ198เซนแต่โดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ90คูณเมตร80จะเป็น1 ต่อ 2ซะส่วนมากหรือไม่ก็เป็น1เมตรคูณ2เมตรก็มีเหมือนกันค่ะแต่ว่าในยุคสมัยที่ใหม่ขึ้นเนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องแบบตามนั้นเป๊ะๆก็ได้คือเดี๋ยวนี้เขารับทำได้หมดก็ได้อินสปิเรชันมาจากคาสลาวิลล่าเนาะเขามีการวางเสื่อที่ค่อนข้างนิ่งคือเหมือนเราเข้ามาเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะเป็นเสื่อที่เป็นแนวขวางทำให้เรารู้สึกหยุดกับพื้นที่ตรงนี้ก่อนแต่ว่าโดยตรงขอบตรงนี้ค่ะจะเป็นเสือที่เป็นแนวพุ่งไปที่ตัวสวนซึ่งทำให้รู้สึกว่าโอเคมันเป็นแนวที่พุ่งไปเหมือน direction ใช่เป็น direction แล้วเราดีไซน์ direction ด้วยคือให้แบบมีการหยุดนิ่งแล้วก็มีการพุ่งเข้าหาตัวธรรมชาติด้วยแต่แพทเทิร์นการวางเนี่ยมันมีความหลากหลายใช่ไหมมีความหลากหลายแล้วค่ะเดี๋ยวคือแล้วแต่เลยคือมันมีแบบแพทเทิร์นที่แบบว่าเป็น conventionalคือแบบอาจจะเป็นเรียงหมุนเข้าหากันหรือเป็นวางคู่กันอะไรเงี้ยเหมือนแบบในห้องโดเรมอนที่เราเห็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สามารถวางได้หลากหลายมีแบบดีเทลดีไซน์ได้ทั้งหมดเลยใช่และอย่างพวกตอนนี้มันจะเป็นหญ้าของเขาใช่ไหมฮะซึ่งก็จะมีกลิ่นใช่ค่ะและตรงขอบของเขาฮะตรงขอบก็เป็นผ้าญี่ปุ่นค่ะคือเราเลือกเขาจะมาเป็นแคตตาล็อกผ้าเยอะมากเลยว่าแบบว่าโอเคเราชอบลายไหนฉะนั้นเราต้องดูลายที่มันส่งเสริมกับพื้นที่ของเราซึ่งเราเห็นสีเขียวข้างหลังแล้วเราก็เลยสะท้อนมากับตัวผ้าตัวนี้ด้วย
ใช่แล้วเรื่องเสื่อเนี่ยครับก็เป็นสิ่งแรกที่ความต้องการเขาเจ้าของที่แกเขียนแปลนให้เนี่ยครับเราเริ่มปรับไซซิ่งจากอันเนี้ย ใช่ นี่คืออย่างแรก ซึ่งเขาก็มีกำหนดมาเลยว่าเป็นกี่เสือตารางนี้เปล่า ไม่ค่ะอันนั้นเขาจะบอกมาว่าเขาอยากได้พื้นที่ประมาณเนี้ยแต่เราอะเอามาปรับให้มันเป็นแบบ ลง สัดส่วนของญี่ปุ่นเอง ใช่ใช่ อันเนี้ยสัดส่วนของเสื่อเนี่ยมันจะอธิบายขนาดของสเปซได้แล้ว ใช่ใช่ ครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะทำห้องที่มีเสือตารางนี้แบบนี้เนี่ยมันมีความยากง่ายในการ maintenance ยังไงบ้างไหมฮะมีแบบมุมมองอะไรที่แบบอยากแชร์นะจริงๆมันเปลี่ยนง่ายมากเลยนะคะ replacement เนี่ยมันแค่เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็มันมาเป็นแผ่นๆนะคะ ยกออกมาได้เลยนะ ใช่ยกได้เลยคือการเปลี่ยนอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยมันง่ายมากแต่ว่าการดูแลในเบื้องต้นเนี่ยมันไม่ควรจะแช่อะไรนานๆน้ำหกแล้วก็หยดตรงเนี้ยเช็ดได้ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยความนี้มันไม่ซับน้ำลงไปง่ายขนาดนั้นนั้นมันก็จะอยู่เป็นใบบัวแบบนั้นนะคะสักพักนึงแล้วเราก็ต้องรีบมาเช็ดแต่ว่าถ้าเกิดว่านานๆเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันไม่ได้เหมือนกันฉะนั้นก็ต้องมีการดูแลรักษาหน่อยแต่ว่าจริงๆไม่ได้ยากมากยิ่งด้วยความที่มันเป็นยูนิตแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเห็นว่ามันฟิตขนาดนี้จริงๆมันไม่ได้มีการยึดอะไรเลยนะคะเขาต้องวัดเป๊ะมากๆแล้วค่อยเอามาวางทีเดียวแล้วจริงๆมันฟิตมากสุดๆซึ่งนี้ก็คือวางบนพื้นคอนกรีตเฉยๆอย่างนี้ได้ไหมใช่ค่ะวางบนพื้นคอนกรีตเฉยๆเลยฉะนั้นจริงๆมันดึงออกมาได้เลยใช้ที่เกี่ยวแล้วก็ดึงออกมาครับใช่พอดูดีๆจะเห็นว่าเนี่ยอย่างไอเสือที่เป็นแนวนอนกับแนวพุ่งเนี่ยคนละสีกันนะอันนี้คือตั้งใจที่จริงสีเดียวกันใช่สีเดียวกันที่จริงสีเดียวกันเลยหมายถึงด้วยสภาพโดนแดดโดนอะไรคือเหมือนกับทิศของการสานเหมือนเราสานเสือไปแนวเนี้ยแล้วพอเราพลิกด้านอ่ะมันเห็นอีกด้านหนึ่งของตัวใช่ค่ะใช่ค่ะใช่เนี่ยถ้าพี่แก๊ปลองดูหันมุมดีๆเนี่ยวันแรกที่ติดไฟยังไม่มาเราดูกันอ่ะสีเดียวเสือคนละสีกันไม่ใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องมุมมองของการสานเสือก็เป็นเสน่ห์นะเป็นเสน่ห์ใช่โอเคทีนี้นอกเหนือจากเสือครับอย่างหนึ่งที่อยากให้พูดถึงก็คือเนี่ยมันมีคืออะไรสี่เหลี่ยมมาไม่รู้เป็นฝาหรือเป็นอะไรอันนี้เป็น requirement เจ้าของบ้านค่ะเจ้าของบ้านบอกว่าห้องมันใหญ่มากแล้วถ้าเขาจะชาร์จแบตมือถือหรือว่าตั้งหม้อชาบูอะไรเงี้ยเขาจะทำยังไงโอเคงั้นเราทำ floor plug ไหมแต่ floor outlet เนี่ยปกติมันจะเป็น pop up ใช่ไหมคะมันก็จะดูไม่ได้แล้ว feeling ฝาเปิดอะไรนะฉะนั้นเราก็เลยทำ pop up นี่แหละแต่ซ่อนอยู่ข้างล่างค่ะทำนี้แล้วก็ทำฝาไม้ตรงนี้ปิดซึ่งฝาไม้เราก็มีดีเทลอีกก็คือเราใช้วิธีการ carving ไม้เนี่ยใช่แบบอิชิกากิก็คือเป็นลายเหมือนกับลายกำแพงหินก็เป็นช่างเราเนี่ยแหละค่ะช่วยเอาสิวมือแซะเข้าไปเป็นทีละอันแบบนี้นะคะแล้วก็เคลือบแล้วก็ปิดฉะนั้นมันก็จะเรียบง่ายค่ะแล้วก็ไม่เดินเตะไม่อะไรเลยแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เบลนด์อินไปกับพื้นที่ด้วยทั้งหมดเลยโอเคทีนี้ให้เล่ามุมสองฝั่งนี้นิดนึงครับว่ามันมีชื่อหรือมันมีศัพท์อะไรของญี่ปุ่นไหมหรือมีฟังก์ชันไว้ทำอะไรครับคือตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าโทโคโนมะเนี่ยฟังก์ชันหลักๆของเขาเลยการที่เราได้วางอาร์ตพีซอะไรก็ตามที่เรา consider art คือไม่ว่าจะเป็นอิเคบานะหรือว่าดอกไม้ที่เราวางอยู่ตอนนี้นะคะหรือว่าจะเป็นรูปภาพก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นเหมือนของที่แบบว่าโอเคเราอยากโชว์ประมาณนั้นเพื่อให้แบบเหมือนกับว่าเป็นชั้นโชว์นั่นแหละค่ะแต่ชั้นโชว์แบบญี่ปุ่นซึ่งตัวนี้เราก็จัดไว้ให้มันเรียบง่ายค่ะคือเราก็ใช้ผนังที่เป็นผนังสีขาวซึ่งผนังสีขาวนี้ก็ไม่ใช่การทาสีธรรมดาแต่ว่าเราใช้ปูนปลาสเตอร์แบบญี่ปุ่นนะคะมาทำ textureทำให้มันเกิด texture ขึ้นฉะนั้นจริงๆแล้วถึงจะเห็นเป็นสีขาวแต่ว่าตัวไฟเนี่ยเวลาที่มันไลท์ลงมาเนี่ยมันจะมีความเหลือบเล็กๆเหมือนแบ็คกราวด์ให้กับงานศิลปะนั้นๆค่ะตัวผนังนี้ก็น่าสนใจนะเมื่อกี้ตอนที่มาพี่ก็ไปจับรูปๆคำๆอยู่คือดูเผินๆมันจะดูเหมือนเป็นแบบวอลเปเปอร์ที่แบบดูหรูๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือเป็นเหมือนการปาดซึ่งมันมีขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยมันใช่ไหมใช่ค่ะมันจะเป็นการปาดเป็นงานฝีมือใช่เป็นงานฝีมือ3 รอบเลยค่ะใช่ส่วนอีกด้านนึงก็เป็นฟังก์ชันแล้วครับดูผ่านๆนึกว่าเป็นผนังพี่แก๊ปจริงๆอันนี้เป็นประตูบานเลื่อนซึ่งเราซ่อนไม่ว่าจะเป็นฟูตงไม่ว่าจะของใช้ภายในบ้านทุกอย่างอยู่หลังผนังบานเลื่อนชิ้นนี้ครับเราดีไซน์ให้ผิวเนี่ยเหมือนกับผนังให้เนียนไปกับผนังห้องเลยใช่ครับเน้นตัวงานคราฟต์ที่เป็นตัวที่เปิดประตูเนี่ยเราก็ดีไซน์พิเศษออกมาเป็นเทคนิคเดียวกันใช่ครับเพื่อให้บ้านหลังนี้ดูคราฟต์ขึ้นก็พอดีขนาดมือเปิดปิดง่ายแล้วก็เปิดปิดเก็บของได้สะดวกครับแล้วก็ปกติตู้เก็บของก็จะมืดตู้เก็บของอันเนี้ยช่องแสงที่พี่แก๊ป
เห็นที่นอกบ้านที่เป็นรอบบ้านครับเนี่ยส่องเข้ามาใน อ๋อ ในตู้นี้ใช่ อืม ใช่โดยปกติตู้ก็จะปิดมิดมีหลังตู้เนาะครับ ก็คือไม่ต้องใช้ ไม่ต้ ไฟ องมี ข้างใน ไม่ต้องใช้ไฟ ใช่ ค่ะ ครับแต่เราก็ติดไว้สำหรับกลางคืนอะไรแบบเนี้ย เปิดก็จะสว่างทันทีครับ ครับ ใช่ ทีนี้สิ่งที่อยากถามต่อก็คือเรื่องของฝ้าด้านบนนะฮะ ครับ อันนี้คือเลือกเป็นไม้อะไรแล้วก็จะเห็นว่ามันมีเหมือนทำเป็นหลืบซ่อนไฟอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ตัวฝ้าเนี่ยเป็นอิเลเมนต์สำคัญ ครับ ในการที่จะทำให้สัดส่วนของห้องเนี่ยมันสมบูรณ์ อืม นอกจากตัวกรอบเฟรมของผนังสีขาวเนี่ยนะครับ ครับ ตัวฝ้าเนี่ยที่พี่แก๊ปสังเกตก็คือว่ามันจะมีปีกที่ขึ้นไปจริงๆล้อกันกับชายคา อ๋อ ตัวองศานะครับ อืม แล้วก็ถ้าเราทำฝ้าผืนใหญ่ไปบางทีมัน dominate space ฝ้าตรงเนี้ยเราซ่อนไฟไว้ที่แถบข้างๆเนี่ยก็จะทำให้ดูตัวฝ้าเขาเบาขึ้น ช่วย define space ล้อไปกับตัวเสื่อทาทามิ อ๋อ ที่ข้างล่างสัดส่วนนี่ก็จะตรงไปตรงมา ครับ งานระบบแอร์แล้วก็ดีไซน์สีของกริลให้เขากลมกลืนไปกับตัวสีของไม้นะครับ ครับ รอยต่อของตัวการเว้นร่องของฝ้าเนี่ยแล้วก็ใส่ตัวดวงโคมไฟ ครับ ให้เขาสปอตลงกริดลายของเขา อืม ง่ายตรงไปตรงมาครับ ครับ ใช่ อืมโอเคครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้พูดถึงคือฝั่งนี้ครับ อืม ฝั่งนี้เองก็จะเป็นประตูที่สามารถออกไปยังส่วนของระเบียงได้ ใช่ค่ะ แต่นี้เราก็ทำให้ค่อนข้างโปร่งเลยนะมองทะลุไปเห็นสวนเหมือนกัน ใช่ ถ้าสังเกตเห็นว่าหน้าต่างของบ้านเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นไม้เดี๋ยวก็เฟรมอลูมิเนียมด อ่า ำที่จริงถ้าเราปิดประตูบานเนี้พี่แก๊ปมันจะเป็นประตูโชจิ หมดเล อื ย ม ดอเนี่ยรอบแล้วก็ทำให้เราเห็นสวนเนี่ยพ็อกเก็ตสเปซเล็กๆ อยู่ที่ด้านข้างอันเนี้ยครับ อืม ก็ให้รู้สึกมีแสงธรรมชาติเข้า อืม ก็ใกล้ชิดธรรมชาติ อืม ครับจริงๆ ถ้าเกิดเราปิดอันนี้มาก็จะอีกอารมณ์หนึ่งนะ ใช่ มันก็จะสโคปเข้ามา ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ ค่ะ ด้วยตัวกระจกฝ้าที่เราจริงๆ ประตูเนี้ยนำเข้าแพงมาก เราใช้ไม้ที่ได้เรียนก็คือว่ามีไม้หลายประเภทเราใช้ไม้เนี่ยมาหั่นเป็นซี่ ทำกรอบ อ๋อ แล้วก็ประกับตัวกระจกติดฟิล์มเนี่ย อืม ครับ เข้าไปเนี่ยสะดวกดีครับออกแบบแอมก็ช่วยออกแบบตัวบานที่ตัวเปิด อืม ของประตูโชจิพิเศษสำหรับบ้านหลังนี้ ครับ ก็จะมินิมอลกลมกลืนไปกับผนัง อืม ใช่ ถ้าเกิดว่าเห็นไอ้ตรงมือจับเปิด ใช่ ใช่ มันก็จะมีดีเทลนะ เล็ก มีการควานเข้าไป ใช่ แล้วก็มี ค่ะ แบบ ใช่ เหมือนเป็นนูนออกมาบางมุมนะครับ ใช่ แต่ว่าจริงๆถ้าเป็นประตูแบบญี่ปุ่นโชจิดอจะต้องเป็นกระดาษสา ใช่ค่ะเป็นกระดาษพิเศษของเขาแต่ว่าคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆใจของโชติโดความต้องการเนี่ยคือต้องการให้มันไม่ได้ตัดขาดจากภายนอกโดยชัดเจน คือมันยังเป็นความเบลอระหว่างข้างนอกข้างในอยู่ฉะนั้นเรานำคอนเซปต์นี้มาใช้ เราก็เลยใช้เป็นตัวกระจกฝ้าก็ได้ เพราะมันได้อารมณ์เดียวกันเหมือนกัน แต่ว่าความคงทนแข็งแรงเนี่ยมันมากกว่าประตูกระดาษเยอะ ครับ ค่ะ แล้วประตูบานนี้นี่คือเข้าไปสู่ส่วนออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยป่ะฮะ ใช่ค่ะมันเป็นเข้าไปสู่ dressing room ก่อนแล้วถึงจะเป็นออนเซ็น อ๋อ นะคะใช่ โอเคงั้นอันนี้เราเก็บไว้ก่อนเป็นไฮไลท์นะเราดูโซนนี้ก่อน โซนนี้ก็มีชื่อเรียกของเขาไหมครับ ค่ะก็คือเป็น western room ค่ะ อ๋อ ตรงนี้ western อื room ม โอเค ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับ ได้ค่ะ ครับ ได้ค่ะ ตอนนี้เราเดินมาที่ western room นะครับ ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้เล่าให้ฟังก่อนว่า western room เนี่ยมันเป็นห้องอะไรแล้วฟังก์ชันมีไว้ทำไมครับ ตัว western room เนี่ยมันก็จะแตกต่างกับ Japanese room ตรงที่ Japanese room เนี่ยจะใช้พื้นที่เรานั่งกับพื้นใช่ไหมคะแต่พอมา western room เนี่ยก็คือเปลี่ยนไปเลย ก็คือการนั่งแบบ western นั่นเองก็คือเราจะนั่งบนโต๊ะ ครับ มันจะเป็นโต๊ะกินข้าวหรือว่าโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ตรงข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ living area ครับ ก็คือจะนั่งโซฟาแบบนี้เองค่ะ พอเราขึ้นมานั่งในโต๊ะแบบนี้เนี่ยฝ้าเพดานมันก็เลยสูงขึ้นด้วยหรือเปล่า ใช่ค่ะเขามีส่วนด้วยคือว่าเวลาเนี่ยตรงเนี้ยเราต้องตั้งใจที่จะออกแบบให้เหมือนกับเป็นแชมเบอร์หนึ่งที่มันมีความสูงขึ้นไปทางแนวตั้งด้วย เพื่อเปิดให้ทั้งมุมมองสวนแล้วก็แสงธรรมชาติที่จะเข้ามาจากข้างบนเนี่ย ครับ มันสามารถเข้ามาได้ค่ะ อย่างการตกแต่งในส่วนนี้ฝ้ามันก็จะแบบเฉียงมาตามหลังคานะ ใช่ค่ะฝ้านี้จะเป็นฝ้าเฉียงตามหลังคาเลยปกติเราก็จะกรุด้วยตัวไม้ฮิโนกิทั้งหมดใช่ไหมคะ ครับ แต่ว่าตรงตัวฝ้าเนี้ยจะเป็นฮิโนกิพลายวูดค่ะ อ๋อ หรือว่าไม้อัดฮิโนกินั่นเอง คือเป็นแผ่นบางๆ ใช่ ปลูกไปเฉย ใช่ปกติเราจะจำได้กับพวกแบบไม้อัดโอ๊กไม้อัดสักอะไรแบบนี้แต่อันนี้จะเป็นไม้อัดฮิโนกิ ๆครับ ค่ะอืม ซึ่งจริงๆมันก็ยังคงมีกลิ่นมีอะไรเหมือนกัน มีค่ะ ใช่ครับ ยังมีอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ อืม ตรงตัวผนังตกแต่งข้างหน้าเนี่ยเราจะเอาไม้ฮิโนกิเนี่ยมาฝานเป็น
เป็นเส้นแล้วก็ทำเป็นถักขึ้นไปข้างบนแบบนี้เวลากลางคืนเนี่ยค่ะเราจะซ่อนไฟที่เป็นสตริปไลท์ข้างบนตรงนี้ทั้งหมดเลยเพื่อให้มันเกิดไลท์อัพเพื่อให้พื้นที่ตรงนี้มันมีพื้นที่ทางความสูงมากขึ้นเวลาที่แบบตอนกลางคืนเราใช้งานเพราะเราจะมองไม่ค่อยเห็นสวนแล้วแบบนี้ค่ะครับซึ่งถ้าเกิดว่าพี่แก๊ปดูพวกแบบว่าดีเทลการเข้าไม้ต่างๆนะคะถ้าเกิดดูอย่างเช่นดูไปที่พื้นกับผนังตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันจะไม่มีรอยต่อเลยคือเรียกว่ามันจะพับขึ้นไปเลยฉะนั้นจริงๆเราใช้ไซซิ่งของพื้นกับผนังเนี่ยเท่ากันแล้วก็เวลาเลหน้างานเนี่ยคือเราต้องกำชับว่าโอเคเราต้องการให้มันเป็นผืนเดียวกันคือต่อเครื่องกันแบบนี้ใช่ค่ะครับใช่แล้วก็วันที่ไม้มาส่งครับพี่แก๊ปมาเป็นเครดคือมาเป็นกองไม้เป็นท่อนๆเนี่ยวันแรกที่มาเนี่ยเราเอาไม้ท่อนนั้นนะมาเรียงคลี่ดูทีละแผ่นทีละชิ้นเพื่อให้เขาได้ลายที่สม่ำเสมอกันสีเขาจะไล่ไปพร้อมกันแบบนี้ครับแล้วเราก็วางแพทเทิร์นตัวพื้นเนี่ยครับพี่แก๊ปค่อยๆไล่กันให้มีการสานกันหน้างานเลยกวนผู้รับเหมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นงานละเอียดเลยนะเพื่อให้แนวได้แบบต่อกันแบบ seamlessโอเคทีนี้พี่อยากถามอีกนิดนึงว่าทำไมโซนตรงนี้เราถึงไม่เลือกกรอบอลูมิเนียมเนี่ยเปลี่ยนให้มันมีความเป็นฟีลลิ่งไม้ที่มีความญี่ปุ่นขึ้นหรือว่าก็รู้สึกว่าตรงนี้เราก็เป็นเวสเทิร์นแล้วก็ทรีตให้มันเป็นอีกแบบนึงใช่ค่ะนั่นก็ส่วนหนึ่งด้วยคือด้วยความที่มันเป็นเวสเทิร์นแล้วเนี่ยเราก็เลยเอาความเรียบง่ายของเวสเทิร์นเนี่ยเข้ามาด้วยแล้วก็จริงๆก็คือบ้านญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเวลาที่เราทำโชจิดออยู่ข้างในเนี่ยภายนอกอาจจะเป็นบานกระจกฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็ได้representความเป็นบานกระจกของภายนอกแล้วก็ภายในเนี่ยถึงจะเป็นเหมือนบ้านญี่ปุ่นอยู่ข้างในเป็น space within space อีกส่วนหนึ่งนะคะค่ะโอเคครับงั้นจากตรงนี้เดี๋ยวให้แอมกับวอกพาไปดูส่วนของออนเซ็นกันครับได้เลยค่ะเชิญด้านนี้ค่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องออนเซ็นแล้วนะครับแต่ว่าก่อนจะมาถึงห้องนี้เนี่ยเมื่อกี้จะเห็นว่ามันมีลำดับในการเข้าถึงซึ่งก็มีหลายฟังก์ชันเลยเดี๋ยวให้เล่านิดนึงครับว่ามันแบ่งเป็นมุมอะไรบ้างค่ะก็จากที่ตรงที่เรานั่งกันอยู่ที่ Japanese room ใช่ไหมคะแล้วเราเข้ามาประตูทางด้านขวามือเนี่ยเราก็จะเข้ามาที่ส่วนของ dressing room ก่อนซึ่ง dressing room ตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่เจ้าของบ้านหรือว่าแขกเนี่ยเอาไว้เปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าแต่งหน้าเวลาที่แบบว่าแช่ออนเซ็นเสร็จแล้วคือเราจะทิ้งพวกเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยไว้ในส่วนของ dressing room ค่ะแล้วก็ใน dressing room เนี่ยก็จะมีส่วนของห้องน้ำอยู่ตรงนั้นด้วยครับในส่วนของการตกแต่งในพื้นที่ส่วนด้านหน้าเนี่ยมันมีมุมไหนที่มีความพิเศษไหมอย่างที่เห็นฝ้าก็จะเป็นเหมือนไม้ซี่ๆหน่อยเนาะใช่ค่ะตรงนี้เราก็ต้องการให้มีความละมุนคือต้อง dressing room เนี่ยเป็นห้องเดียวที่เป็นไม้ทางพื้นทางฝ้าทั้งผนังเลยนะคะตรงนี้แล้วเราต้องการที่จะให้ตัวฝ้าเนี่ยมันซ่อนไฟไว้ซึ่งเราใช้เป็นสตริปไลท์ที่เป็นแมกเนติกไลท์เราก็เลยดีไซน์ให้ตัวซี่ไม้เนี่ยค่ะมันเป็นซี่แล้วเราเอาตัวแทร็กเนี่ยซ่อนเข้าไปอยู่ข้างในเลยฉะนั้นมันก็จะละมุนตามากแล้วให้เดินเข้ามาค่ะซึ่งจากอินทีเรียที่มันมีความเป็นไม้เยอะๆเนี่ยพอเข้ามาภายในห้องออนเซ็นเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแบบหินโดยรอบเลยนะใช่ก็จะเป็นหินธรรมชาติเลยค่ะตรงนี้เราก็อยากจะใช้เป็นสีเทาเพราะว่าจริงๆรู้สึกว่าสีเทาเนี่ยมันมีความเข้ากันกับตัวสีไม้คือมันไม่มีการคมมากจนเกินไปคือมันยังให้มันยังขับสีไม้อยู่ซึ่งตัวหินตรงนี้เราใช้เป็นหินอ่อนค่ะตรงนี้นะคะแล้วก็เอามาตัดเป็นแพทเทิร์นที่เราดีไซน์เองซึ่งถ้าเกิดลองดูมันก็จะมีความเข้ากันทั้งหมดเลยทั้งห้องก็คือไม่ว่าจะด้วยสัดส่วนอะไรค่ะมันจะไปกับไม้นะคะทั้งหมดเลยค่ะอันนี้เส้นแรกก็ค่อนข้างจะละเอียดนะใช่ค่ะใช่เราต้องการให้มันสื่อถึงความเป็นแบบสายน้ำด้วยคือฟีลลิ่งเหมือนกับว่าเป็นแบบผิวน้ำประมาณนั้นค่ะเราเลยเลือกหินชนิดนี้มาค่ะแล้วก็ส่วนของฝ้าด้านบนอันเนี้ยก็จะเป็นไม้อะไรครับตัวนี้เป็นไม้สึกิค่ะคือพี่แอฟจะเห็นว่ามันเป็นไม้ที่มีตาเยอะซึ่งตรงนี้เราเอามาเป็นท่อนเลยเข้ามาเท่าไหนเราใช้เท่านั้นเลยนะคะซึ่งเราอยากจะให้มีความรัฟมีความแบบว่ารัสติกมากขึ้นกับตรงนี้ฉะนั้นเราก็เลยเอามาแขวนไว้เป็นฝ้าตกแต่งด้านบนใช่ค่ะเนื่องจากตัวสึกิเนี่ยเป็นไม้ท่อนคือท่อนไม้ไซส์เท่าฝ้าเนี่ยครับหนามากนะใช่ข้างบนเนี่ยเราต้องเสริมตัวโครงเหล็กยึดของเขาครับที่ท้องพื้นที่มีงานระบบแอร์อยู่ข้างบนเนี่ยครับสาเหตุที่เขาเตี้ยเนี่ยครับคือมีงานระบบแล้วก็มีพื้นคอนกรีตเรายึดเหล็กหนีบไว้แล้วก็ซ่อนด้วยฝ้าปิด
เรียบมิดชิด ฉะนั้นจะไม่เห็นตัวรอยตะปูอะไรเลยเพราะมันซ่อนอยู่ข้างบนทั้งหมดเลยค่ะติดที่ตรงหัวของตัวไม้เท่านั้น ครับ แล้วก็วิธีการที่แบบจับช่องไฟของไม้เนี่ยจะเห็นได้ว่าจริงๆมันเป็นกึ่งกลางแล้วก็ตรงกับตัวจันทันพอดีภายนอกเพื่อให้การที่เราเวลาเรานั่งในออนเซ็นเนี่ยมันดูไม่ขัดมันดูแบบว่าไหลออกไปข้างนอกเลย ครับ นี่ค่ะ ใช่แล้วก็ต้นไม้ประธานที่อยู่ตรงนี้ต้นแก้ว ต้นแก้ว ต้นไม้เดิมก็ ใช่ เก็บไว้นะครับเป็นมุมมองพระเอกในห้องออนเซ็น ใช่ค่ะ อย่างตรงนี้ผนังเริ่มเป็นกระจกใสหมดเลยนะพี่ก็สงสัยนิดนึงว่าเราเรื่องความเป็นส่วนตัวเวลาสมมติว่าแช่อยู่เนี่ยมันจะโป๊อะไรอย่างนี้ไหมเพราะก็ไม่เห็นมีม่านปิดด้วยนะ คือต้องบอกว่าจริงๆตรงเนี้ยเดี๋ยวต่อมาเราจะทำเป็นสวน แล้วเราก็จะทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นระแนงที่เป็นไม้ไผ่อะค่ะปิดรอบเลยใช่ซึ่งออนเซ็นเนี่ยแบบญี่ปุ่นก็โชว์อยู่แล้วเนาะไม่ได้แบบว่าเขินอะไรก็แต่ว่าอย่างของคนไทยเนี่ยบางทีเราก็จะนุ่งผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเน้นเป็นกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแชร์มากกว่า ครับ เราก็เลยไม่อยากปิดกั้นให้มันขาดเสน่ห์ความเป็นออนเซ็นแบบญี่ปุ่นคือเขาแช่บ่อน้ำร้อนแล้วก็เชื่อมต่อกับธรรมชาติได้แลนด์สเคปมาโอบล้อมเนี่ยก็ยังรักษาฟีลลิ่งการแช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นมาอยู่ข้างๆบ้านของเจ้าของไว้นะซึ่งตัวบ่อออนเซ็นเรามีแบบทำหลายรอบมากนะคือตอนแรกเกือบจะถอดใจกลายเป็นไม้แล้วกลายเป็นหินแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วที่เราอยากทำให้มันเป็นไม้ฮิโนกิเนี่ยค่ะด้วยความที่ไม้ฮิโนกิตอนแรกเนี่ยมันก็มีกลิ่นอยู่แล้วแต่ว่าการที่เราใช้ไม้ฮิโนกิเนี่ยทำบ่อด้วยเนี่ยพอไม้ฮิโนกิโดนความร้อนมันจะให้กลิ่นที่มันแรงมากขึ้นใช่ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับเป็นอโรมาเทอราปีเป็นในตัวด้วยแบบนี้ เพราะอย่างเงี้ยกลิ่นที่พี่ได้อยู่เนี่ยตอนแรกพี่ก็นึกว่าเป็นกลิ่นของ ตัวแรก น้ำหอ ใช่ไหม อะไร ไม่ เงี้ย ใช่ค่ะ นี่คือกลิ่นของไม้ฮิโนกิ ใช่เป็นกลิ่นไม้ฮิโนกิเลยใช่ค่ะ ส่วนพอน้ำเต็มแล้วเนี่ยสีน้ำแบบนี้ครับยังไม่ได้ฉีดแร่เข้าไปนะครับพอฉีดแร่เข้าไปปุ๊บน้ำก็จะขุ่นดูเหมือนเป็นน้ำนมดูละมุนมากไม่เห็นก้นบ่อเลยครับแล้วก็เปิดน้ำตกก็จะได้ควันได้เสียงก็ได้อรรถรสครับก็ได้ดูบ้านครบแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นบ้านที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่แต่โหดีเทลละเอียดมากอยากให้แอมกับโอ๊คแชร์นิดนึงว่ามุมมองที่เราได้รับหลังจากที่ดีไซน์บ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างครับคือสำหรับแอมเนี่ยบ้านหลังนี้ความสนุกของมันเลยเนี่ยคือการทำดีเทลนี่แหละค่ะคือพอเราได้เหมือนวัตถุดิบมาเนาะเป็นวัตถุดิบไม้จากญี่ปุ่นมาแล้วเราได้มีโอกาสที่จะทำดีเทลต่างๆเองเนี่ยแอมว่ามันทางท้าทายแล้วก็มันมีความสนุกไปด้วยคือมันได้เวิร์กกับหลายๆฝ่ายเลยทั้งช่างทั้งคนทำสีทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเพื่อสร้างดีเทลที่เป็นเฉพาะของบ้านหลังนี้เลยอันนี้เป็นส่วนที่สนุกแล้วก็น่าสนใจสำหรับโปรเจกต์นี้สำหรับแอมแต่ส่วนที่ปวดหัวก็มีนะคือการที่เราเวิร์กกับตัวmaterial ที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ค่ะคือเราอย่างที่บอกไปว่ามันต้องทำใจเลยว่า material ที่เป็นธรรมชาติแบบนี้มันไปควบคุมเขามากไม่ได้คือเราไม่สามารถที่จะแบบว่าเฮ้ยมันต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดมันต้องมีการขยายตัวมีการหดตัวอย่างเช่นตัวออนเซ็นที่เราทำอยู่หลายรอบมากนะคะแบบกว่าที่มันจะแบบลงตัวแบบนี้เคลื่อนหรือทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จำเป็นหรือว่าจะเป็นดีเทลต่างๆที่มันต้องมีการทำที่หน้างานเลยเป็นม็อกอัพต่างๆตรงเนี้ยมันกินเวลามันไม่ใช่แบบว่าการที่เราทำมาจากในกระดาษแล้วขึ้นได้เลยบางทีคิดในกระดาษเอาทำมันไม่ใช่อย่างที่คิด อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมารีไวซ์กันใหม่เรื่อยๆตรงนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เป็นส่วนที่การที่เราทำงานกับ material ธรรมชาติเนี่ยเราต้องคอนเฟิร์มผมพูดในมุมเกี่ยวกับงานระบบที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเหมือนเป็นแบ็กสเตจของบ้านหลังนี้ครับที่จะทำให้แสงน้ำไฟเนี่ยเขาสร้างสภาพแวดล้อมที่มันเกิดสุนทรียศาสตร์เนี่ยในอีกมุมหนึ่งนะครับผมว่าเรื่องนี้มันต้องการจัดเตรียมพื้นที่ไว้แบบพอสมควรเลยไม่ได้ใช้พื้นที่เล็กๆอย่างที่เราเข้าใจกันก็ฝากเจ้าของบ้านที่มีระบบที่ซับซ้อนแบบนี้อย่างออนเซ็นในบ้านเนี่ยนะครับหรือมีระบบแอร์ที่ฝังซ่อนอยู่ในทุกพื้นที่เนี่ยมองผ่านๆเนี่ยไม่เห็นงานระบบเลยนอกจากสวิตช์เนี่ยก็เผื่อช่องทางการดูแลรักษาเขาไว้ครับให้คนนอกเข้ามาดูแลรักษาได้ง่ายก็เป็นเรื่องดีครับอีกเรื่องนึงผมอยากจะเสริมว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของแอมอยู่ญี่ปุ่นมาเขาก็เซนส์ความเป็นญี่ปุ่นผมเองเนี่ยไม่เคยคือวันแรกที่เห็นนะพี่แก้วคือตึกเนี้ยมันก็คือเสากับหลังคาซึ่งเป็นโกดังครับแต่พอเราเริ่มทำอินทีเรียมีฟินิชชิ่งสร้างกรอบมีอิเลเมนต์มีไม้มีเสื่อมีหินเข้ามามีเสียงน้ำมีไม้ไผ่มีร่มเงาของต้นไม้ผมว่าบรรยากาศ
มันร่มรื่น อืม แล้วมันสุนทรียศาสตร์มันเกิดขึ้นวันที่งานเสร็จ ครับ มันสัมผัสได้วันนั้นนะครับ อืม ใช่